กันนะคะในอีฟมาทูบนะคะวันนี้นะคะพี่อีฟจะพาน้องๆนะคะไปทำสลามสูตรที่แพงที่สุดในโลก ก็คือสูตรไข่ปลาคาเวียร์เพราะว่าไข่ปลาคาเวียร์นะคะเป็นไข่ปลาที่มีมูลค่าสูงมากๆเลยใครเคยกินไข่ปลาคาเวียร์บ้างคะไข่ปลาคาเวียร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเขาจะใส่ในอาหารนะคะตกแต่งอาหารหรือว่าถ้าในอาหารที่หรูๆหน่อยเขาว่าจะมีส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์ซึ่งมันแพงมากพี่อิฟเองก็ยังไม่เคยได้ทานเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำสลามสูตรไข่ปลาคาเวียร์กันเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะคะว่าหลักๆเลยจะเป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะที่เขามาทำขนมสาคูแป้งเปียกกันนะคะไม่รู้พี่พูดถูกป่ะนะขนมสาคูอ่ะ อันนี้หาซื้อที่ตลาดนะคะราคาประมาณถุงละ30 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะคะขั้นตอนแรกนะคะก็เตรียมภาชนะสำหรับคนสลามมา1 ใบใส่สีผสมอาหารนะสีเขียวใส่ไปเยอะๆเลยนะคะเพราะเราจะต้องใช้เยอะสีแดงสีน้ำเงินนะคะให้มันเป็นสีดำตอนนี้นะผสม3 สีนะเขียวแดงแล้วก็น้ำเงินตอนนี้เป็นสีดำแล้วนี่สังเกตจากสีบนไม้นะคะเห็นไหมดำสนิทอุ้ยมันเปิดเสื้อพี่อีฟเลยมันกระเด็นน้องๆนะคะตอนทำต้องระวังกระเด็นนะคะเมื่อกี้กระเด็นเปิดเสื้อพี่อีฟเลยมันซักไม่ค่อยออกด้วยนะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ใส่กาวนะคะน้ำใสลงไปนะคะถ้าใครไม่มีกาวน้ำใสจริงๆก็อนุโลมให้ใส่กาวน้ำข้นได้นะแต่กาวน้ำใสมันจะสวยกว่านะคะตอนนี้เราก็คนให้กาวกับสีเข้ากันนะคะน้องๆสีดำได้ที่แล้วนะเราก็ใส่เม็ดสาคูนะคะเป็นอย่างนี้นะหน้าตาของเขานะคะถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็เอาไปให้คุณแม่ขนมได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันโอเคหรือยังนะเราลองกะดูก่อนจริงๆอยากจะให้แช่ไว้นิดนึงนะให้เขาดำๆหน่อยนะเพราะว่าไข่ปลาคาเวียร์นี่เขาจะดำมากเดี๋ยวพี่อีฟจะใส่เพิ่มลงไปนะคะให้มันเยอะๆเลยลองคนดูก่อนว่าโอเคหรือยังนี่นะคะไข่ปลาคาเวียร์ของเราเห็นไหมคะเม็ดก็คล้ายๆนะอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆแต่ว่ามันก็มีส่วนคล้ายค่อนข้างมากนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะใส่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะนี่นะคะอันนี้เลยใส่ลงไปถ้าไม่มีก็ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะเพราะพี่อีฟมียี่ห้อนี้นะคะค่อยๆใส่ลงไปก่อนนะน้องๆไม่ต้องรีบใส่ประมาณนี้นะคะให้มันเริ่มแบบเหนียวๆพี่ใช้ประมาณ2 ช้อนชานะมันจะเริ่มจากตัวเป็นเหนียวๆนะคะเราก็ใส่น้ำยาทำสลามนะคะลงไปใช้สูตรอะไรก็ได้ค่ะส่วนตัวพี่ใช้สูตรน้ำผสมบอแลกนะเพราะว่าสูตรอื่นมันหมดเราก็ได้สลามไข่ปลาคาเวียร์นะคะนี่พี่ว่ามันเหมือนมากๆเลยนะน้องๆเห็นไหมน้องๆเคยเห็นไหมเอ่ยในอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าในรายการทำอาหารนะคะเขาจะเอามาตกแต่งจานอาหารเพราะว่ามันมีมูลค่าแพงที่สุดในโลกนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์นะคะมันคือไข่ปลาอีกชนิดหนึ่งนะพี่จำชื่อไม่ได้น้องๆคนไหนรู้จักชื่อของไข่ปลาชนิดนี้บ้างเข้ามาคอมเมนต์บอกเพื่อนได้เลยนะคะนี่เป็นเม็ดๆดำๆนะคะมันยืดกันเลยนี่คล้ายไข่ปลาเรียงรายอยู่บนสลามเต็มเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่โอ้ไข่ปลานับร้อยฟองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะเสียงจิ้มเขาอาจจะไม่ดังมากนะคะเพราะว่าเขามีเม็ดนะคะสาคูอยู่ด้านในนะคะทำให้เวลาเราจิ้มเนี่ยจะไปโดนเม็ดสาคูมากกว่าเนื้อสลามนะแต่โดยรวมพี่อีฟถือว่าใช้ได้ค่ะเดี๋ยวเรามายืดกันเลยนะคะนี่สลามไข่ปลาคาเวียร์ของเราสวยแปลกเลยค่ะน้องก็ยืดได้นะคะนี่เดี๋ยวยืดอีกทีนะคะ
คือมันคล้ายๆแพตตี้นะคะเนื้อมันก็แปลกดีนะน้องมันเหมือนแบบดูสิ โดยส่วนตัวพี่อีฟชอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่อีฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าน้องๆอยากให้พี่อีฟทำอะไรนะคะพี่อีฟจะพยายามทำให้นะคะแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะตอนนี้มีรีเควสเข้ามาเยอะมากทำคลิปไม่ทันกันเลยน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะฝากกด Subscribe ช่อง Eat My Tube ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่อีฟด้วยนะคะวันนี้พี่อีฟต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมไปทำกันนะคะ